ครับก็สวัสดีนา FC ทุกท่านนะครับและท่านผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมครับก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับไต้หวันคันมือนะครับครับก็ห่างหายไปหลายวันเลยนะครับก็ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่ก่อนเลยนะครับครับก็ห่างหายไปก็ไม่ได้ไปไหนนะครับพอดีนามาเที่ยวกันนะครับมาเที่ยวปีใหม่กันก็ไปส่งนาตกปลากันครับไม่มีเวลาลงคลิปนะครับหลังจากส่งนาเสร็จก็ต้องดูกู้หมึกเก็บหมึกนะครับเพราะตอนนี้ก็วางหมึกสายอยู่นะครับครับส่วนวันนี้ผมก็จะออกมาหาปลากับข้าวนะครับไม่รู้ผลงานจะเป็นอย่างไรนะครับส่วนวันนี้ก็จะใช้เหยื่อเป็นเหยื่อจิกนะครับนี่ครับไปรอลุ้นกันครับครับส่วนวันนี้ก็จะมีเวลาตกอยู่สักประมาณชั่วโมงกว่าหรือ2ชั่วโมงนะครับแล้วก็จะไปทำการเก็บกู้หมึกต่อนะครับนี่ครับไม่ทันตั้งกล้องก็โดนมา1ตัวแล้วอันเกยไซส์สวยนะครับนี่ครับเอ้ยครับตัวที่2แล้วนะครับหากับข้าวหน่อยครับวันนี้ครับหลุดครับโอ้ยหลุดครับโอ้ยเก๋าครับเก๋าน้อยครับเก๋าดอกแดงปล่อยนะครับไซส์เล็กเกินนะครับโอ้โหนะครับเก๋าอีกแล้วครับดอกแดงนะครับนี่ครับไซส์เล็กครับปล่อยไป
ตายขูดครับไซส์ไม่ใหญ่นะครับปล่อยไปก่อนครับลูกหายครับขาดเลยดึงเอาแหมยกไม่ทันครับอะไรครับอินทรีย์ครับนี่ครับไม่ได้ใส่สลิงนะครับเกือบขาดครับโอ้โหตกใจเกลี้ยงเลยครับนึกว่าปลาอะไรไซส์โลกว่านะครับ
สายขูดครับตัวนี้เอานะครับโอ้ยหลุดครับโอ้ยเสียดายกัดแรงด้วยเลยครับสายบัวครับสายบัวใหญ่สายขูดครับสายสวยนะครับ ดินสายขูดครับสายไม่ใหญ่นะครับปล่อยไปก่อนครับ
เข้าไปสาวหอยครับ หาหมึกต่อครับไม่ไหวแล้วครับเวลาจิกชั่วโมงกว่า2 ชั่วโมงนะครับก็ได้กับข้าวพอแล้วครับครับนี่ครับผลงานทั้งหมดนะครับของวันนี้นะครับตกอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าเกือบ2 ชั่วโมงนะครับนี่ก็พอมีกัดนะครับแต่ไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับก็ปล่อยไปหลายตัวนะครับนี่ครับก็ที่เหลือก็เอามาทำกับข้าวกินนะครับส่วนหมึกที่กู้วันนี้ก็ได้มา10 ฟาโลนะครับ11-12 โลนะครับนี่ครับครับยังไงก็ฝากติดตามผลงานกันไปเรื่อยๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปครับสำหรับ EP นี้ผมก็ต้องลานานาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ